สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนสมัครสมาชิกนะครับในการซื้อสินค้าออนไลน์ของทางเงินจำจังหวัดสระบุรีนะครับทางเงินจำได้ นำแพลตฟอร์มการให้บริการด้านการขายสินค้าออนไลน์มาบริการแก่ญาตินะครับก่อนอื่นเลยก่อนที่ท่านจะสามารถเข้ามาสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้นั้นอันดับที่1เลยท่านต้องมีลงทะเบียนสมัครสมาชิกก่อนนะครับวิธีการก็คือ เมื่อท่านเข้ามาสู่ตัวหน้าเพจของทางเรือนจำแล้วนะครับก็ให้ท่านไปมองหาคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับคลิกตรงนี้นะครับจากนั้นก็มองหาคำว่าลงทะเบียนสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับคลิกเข้าไปครับตรงนี้ก็ให้ท่านกรอกรายละเอียดของตัวท่านเองนะครับอันนี้ก็จะมีในส่วนของเลขที่บัตรประชาชนนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือชื่อนามสกุลของญาตินะครับแล้วก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับวันนี้ให้ใช้เบอร์จริงนะครับเผื่อกรณีติดปัญหาจะได้ติดต่อได้นะครับแล้วก็เลขบัญชีตรงนี้ก็เลขบัญชีที่ใช้ในการโอนเงินชำระค่าสินค้านะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบนะครับให้ท่านรับเองนะครับแล้วก็กดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้มาสู่ตรงนี้ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุลของผู้ต้องขังนะครับของตัวผู้ต้องขังเองแล้วก็แดดตรงนี้ถ้าเกิดท่านทราบนะครับก็ให้ใส่เลขแดดเข้าไปแล้วก็ในส่วนของผู้ต้องขังตรงนี้ถ้าเกิดทราบก็ให้ใส่นะครับแต่ว่าไม่ทราบก็ให้เป็นว่างไว้แล้วก็ในส่วนของความสัมพันธ์กับผู้ต้องขังนะครับก็เลือกว่าท่านเป็นอะไรกับผู้ต้องขังนะครับเมื่อท่านกรอกรายละเอียดครบเสร็จหมดแล้วก็ให้กดคำว่ายืนยันข้อมูลลงทะเบียนนะครับทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ การสมัครของท่านมาแล้วก็จะอนุมัติให้ท่านสามารถใช้งานในการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ส่วนวิธีการในการเลือกซื้อสินค้านั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งตอนนี้ให้ท่านลงทะเบียนสมัครสมาชิกไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ